สวัสดีค่ะเด็กๆโรงเรียนวัดปากอ่าวทุกคนเลยนะคะ วันนี้มาพบกับคุณครูบุษกรสว่างใจหรือว่าคุณครูน้อยเช่นเดิมนะคะ มาพบในรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่2นะคะวันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรู้จักเครื่องหมายนะคะ ก่อนที่เราจะไปรู้จักเครื่องหมายเราไปดูจุดประสงค์กันก่อนเลยค่ะจุดประสงค์ในการเรียนรู้วันนี้นะคะเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้แล้วนะคะนักเรียนจะต้องบอกความหมายของป้ายจราจรได้ถูกต้องนะคะ 2. อ่านป้ายจราจรได้ต่างๆได้ถูกต้องนะคะ 3. ปฏิบัติตามป้ายจราจรได้ถูกต้องนะคะ 4. ตระหนักถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรให้ถูกต้องนะคะเอาละค่ะนักเรียนก็ได้ทราบจุดประสงค์กันไปแล้วนะคะนั้นเราไปดูคลิปการสอนป้ายจราจรกันเลยค่ะเราจะไปทางไหนกันดีคะคุณแม่อันตรายนะคะเนี่ยคุณปอรถเยอะมากๆเลยค่ะสวัสดีครับผมตำรวจจราจรครับมีอะไรรับใช้ครับผมครับโอ้โหตอนนี้นะคะครูปอกับครูแหม่มนะคะกำลังเข้ามาในเมืองเลยนะคะโอ้โหตอนนี้รถเยอะมากๆเลยนะคะเด็กๆค่ะเอาละค่ะแต่เด็กๆเห็นไหมคะว่าครูปอนั้นอยู่กับใครเอ่ยคุณตำรวจเด็กๆบอกว่าคุณตำรวจนะคะแต่เด็กๆทราบไหมคะว่าตำรวจนั้นนะคะในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะโอ้โหมีตำรวจเยอะแยะมากมายเลยนะคะซึ่งตำรวจเนี่ยมีอะไรบ้างคะมีหลายหน่วยงานเลยครับผมครับแยกแยะการปฏิบัติหน้าที่แตกต่างกันไปนะครับจะมีตำรวจทางหลวงตำรวจตระเวนชายแดนเนาะตำรวจท่องเที่ยวนะแล้วตำรวจกองปราบปรามเกี่ยวกับทุกอย่างทีนี้มันจะแยกแยะในสำนักงานตำรวจแห่งชาตินี้จะมีแยกหน้าที่แยกการปฏิบัติให้ประชาชนได้รับรู้นะครับตำรวจทางหลวงก็ดูแลทางหลวงหมายเลขหลักๆของประเทศไทยนะครับตำรวจตชดก็ตำรวจเวรชายแดนก็ดูแลตามแนวตะเข็บชายแดนนะครับแล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวก็ดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในเมืองไทยนะครับเพื่อที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเมืองไทยนะครับตม.คือจะดูแลนักท่องเที่ยวที่เข้ามาในประเทศไทยว่าจะอยู่กี่เดือนเกี่ยวกับพาสปอร์ตพวกวีซ่าพวกอะไรนะฮะต้องมีการเช็คและตรวจสอบนะครับจะกำหนดให้เขาว่าอยู่ได้กี่เดือนประมาณนี้นะครับผมแล้วก็มีตำรวจน้ำมีตำรวจน้ำก็คือจะอยู่บริเวณชายทะเลน้ำดูแลผิวน้ำนะครับมีใครลุกล้ำหรือว่ากระทำผิดเกี่ยวกับการประมงหรือเปล่าอะไรเนี่ยบางทีลักลอบเข้าเมืองทางน้ำก็มีประมาณนี้ครับจะมีระนองปากน้ำปานสมุทรปราการที่ติดแนวชายแม่น้ำนะครับผมครับก็ตามนี้นะครับผมครับอีกเยอะนะฮะที่เห็นแต่งตัวแบบนี้เราเรียกว่าอะไรครับคือนี่เจ้าพนักงานจราจรที่ต้องโบกหมกสัญลักษณ์ได้ว่านี่คือตำรวจจราจรจะแตกต่างตรงที่ตำรวจปราบปรามก็มีลักษณะเหมือนสายตรวจจะเป็นลักษณะถ้าสายตรวจเกี่ยวกับงานปราบปรามจะเป็นลักษณะเป็นสีดำนะจราจรจะมีสัญลักษณ์ลักษณะนี้หมวกสีขาวแมสนกหวีดพร้อมการแต่งกายนะครับนี่จะแยกแยะหน้าที่นะครับผมตำรวจปราบปรามตำรวจจราจรอำนวยความสะดวกการจราจรในท้องถนนประมาณนี้ครับผมครับเด็กๆเคยเห็นคุณตำรวจจราจรแบบนี้ไหมคะสัญลักษณ์ลักษณะนี้เลยนะแต่เด็กๆนะสังเกตว่าเวลาสีสันที่ใส่ลงไปเนี่ยจะเป็นสีแบบสีออกส้มๆสะท้อนแสงใช่ไหมคะใช่ครับผมครับเพื่อที่จะให้เห็นเด่นชัดนะให้ผู้ขับขี่บนท้องถนนได้เห็นชัดเจนนะฮะแล้วก็ผู้ขับขี่ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรขณะขับรถอยู่บนท้องถนนนะครับเด็กๆต้องปฏิบัติตามเจ้าพนักงานคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรแล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามจะเป็นอย่างไรคะฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรมีโทษตามกฎหมายมีบทลงโทษแน่นอนนะไม่ปฏิบัติตามข้อหาปรับ400 บาทนะ400 บาทใช่ครับผมครับฝ่าฝืนเจ้าพนักงานจราจรนะครับโบกรถก็ดีสั่งให้หยุดไม่หยุดเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งเจ้าพนักงานเขาเรียกว่าฝ่าฝืนสัญญาณมือสัญญาณมือของเจ้าพนักงานจราจรนะครับประมาณนี้ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราสัญจรไปมานะคะหรือว่าเวลาที่เจอคุณตำรวจนะคะเจ้าหน้าที่พนักงานก็ต้องฟังคำสั่งนะคะแล้วก็ปฏิบัติตามให้ถูกต้องเพื่ออะไรคะคุณตำรวจเพื่อความปลอดภัยเพื่อความปลอดภัย1. ปริมาณรถในท้องถนนเยอะ 2. คนข้ามถนนนะฮะถ้ามีคนข้ามถนนคนเยอะเราก็ต้องดูแลก่อนว่าการห้ามรถอย่างเช่นสมมติว่ามีรถปริมาณมากเส้นไหนเจ้าพนักงานจราจรจะมาคอยอำนวยความสะดวกเพื่อที่จะให้รถบริเวณนั้นคลี่คลายไปในทางทิศทางที่ดีขึ้นบนท้องถนนนะครับแล้วก็
อย่าให้อุบัติเหตุเกิดขึ้นบนท้องถนน ใช่แล้ว นะ เพ ครับ ราะว่าปัจจุบันนี้เห็นอุบัติเหตุเยอะมากๆเลย ใช่ครับใช่ครับ สาเหตุใหญ่ๆส่วนใหญ่ก็คือมาจากการที่ไม่ปฏิบัติตามกฎใช่ไหมคะคุณตำรวจ ใช่ครับผมครับ ใช่แล้วค่ะเด็กๆฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมคะเด็กๆถ้าเราปฏิบัติตามกฎจราจรนะคะให้ถูกต้องก็จะเกิดความปลอดภัยนะคะต่อตัวเราแล้วก็ต่อผู้อื่นนั่นเองนะคะแล้วก็เป็นการทำให้การสัญจรไปมานั้นสะดวกนะคะมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ครับผม นะคะ ครับ เอาละค่ะโอ้โห อ่า วันนี้เราได้ความรู้นะคะเบื้องต้นนะคะเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าอะไรบังคับนะคะการ ใช่ฮะ จราจร ใช่ครั ต่า บผ ง ม ๆ ครับ นะคะจากคุณตำรวจนั่นเองนะคะ อ่าฮะ เดี๋ยวแนะนำตัวให้เด็กๆรู้จักหน่อยค่ะเด็กๆบอกว่าอยากรู้จักชื่อจังเลยค่ะ ครับผมยินดีครับผมครับผมสวัสดีครับ ผมร้อยตำรวจตรีสมยศชนะเกตครับตำแหน่งรองสารวัตรจราจรสถานีตำรวจภูธรหัวหินครับผมครับขอเชิญผู้ช่วยเจ้าพนักงานจะรายงานอีกครับผมครับ ผม10ตำรวจโทนัฐกิจพัฒนาครับผบ.หมู่จราจรหัวหินครับ ครับผมครับนี่คือตามนี้ครับ ค่ะ ฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราให้คุณตำรวจนะคะปฏิบัติหน้าที่ต่อนะคะ แล้วเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆไปรู้จักเกี่ยวกับเครื่องหมายจราจรต่างๆป้ายจ เดี๋ยว รา ข จ อ ร เสริมอีก ต่างๆ สัก นะคะ 1 นาทีครับ ได้เลยค่ะ ครูครับ คุณตำรวจ เพื่อเด็กๆจะได้นำไปฝากผู้ปกครองนะ ได้ ครับ เลยค่ะเชิญเลยค่ะ การขับขี่บนท้องถนนก็ดีครับเด็กๆ ก็ต้องไปแนะนำพ่อแม่ขณะขับรถคุณต้องรัดเข็มขัดนิรภัยนะใช้ความเร็วตามที่กฎหมายกำหนด ค่ะ นะครับและอีกอย่างหนึ่งสัญลักษณ์มันมีหลายอย่างหลายประเภท ค่ะ นะครับไม่ว่าไฟแดงก็ดีสัญลักษณ์บนพื้นผิวการจราจรก็ดี ค่ะ สัญลักษณ์จากป้ายก็ดี ค่ะ ให้เราปฏิบัติตามนั้นได้ถูกต้องและเราจะเกิดความปลอดภัยในบนท้องถนนนะครับเน้นย้ำนิดหนึ่งนะครับประมาณนี้ อ่า ขอบคุณมากครับ ขอบคุณค่ะ ครับยังไงเดี๋ยวขออนุญาตไปปฏิบัติหน้าที่ตามท้องถนนนะครับผมค ค่ะ รับ เชิญค่ะ ครับผ ขอ ม บ ส คุณ วัสดีครับ ค่ะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับเด็กๆครับสวัสดีครับ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปพบกันต่อนะคะในห้องเรียนเลยค่ะ เอาละค่ะกลับมาสู่ห้องเรียนของเรากันต่อนะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูนะคะจะพาเด็กๆนะคะมารู้จักเครื่องหมายกันนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะเอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในวันนี้กันก่อนเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ เด็กๆจะต้องบอกความหมายของป้ายจราจรได้ค่ะ อ่านป้ายจราจรต่างๆ ได้ ปฏิบัติตามป้ายจราจรได้ รวมทั้งตระหนักถึงการปฏิบัติตามกฎจราจรด้วยค่ะ เอาละค่ะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับป้ายจราจรแน่นอนเลยนะคะ ซึ่งเด็กๆเนี่ยต้องสามารถที่จะเข้าใจความหมายนะคะของป้ายต่างๆได้นะคะ แล้วก็ต้องปฏิบัติให้ถูกต้อง ซึ่งการปฏิบัตินั้นอาจจะนำไปปฏิบัติที่บ้านหรือว่าบอกกล่าวคนในครอบครัวก็ได้นะคะเอาละค่ะเด็กๆคะเดี๋ยวเรามารู้จักป้ายจราจรกันนะคะ ป้ายจราจรนะคะเป็นป้ายที่ควบคุมนะคะการจราจรต่างๆ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันนะคะได้แก่1ป้ายบังคับป้ายบังคับเด็กๆบอกว่าเป็นอย่างไรนะคะคุณครูขาลองมาดูกันถ้าป้ายบังคับนะคะมักจะเป็นขอบสีแดงนะคะให้เด็กๆสังเกตนะคะขอบสีแดงแล้วก็จะอาจจะมีข้อความหรือรูปภาพนะคะอยู่ในป้ายนั้นนะคะอาจจะเป็นป้ายที่บอกว่าห้ามปฏิบัติอะไรบ้างนะคะแล้วก็ควรที่จะปฏิบัติอะไรนะคะป้ายที่2ค่ะก็จะเป็นประเภทที่2ก็จะเป็นป้ายเตือนค่ะเด็กๆซึ่งป้ายเตือนนั้นนะคะอาจจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นพื้นที่สีเหลืองนะคะแล้วก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ด้านในหรือบางทีก็อาจจะเป็นพื้นที่สีขาวนะคะก็จะบอกว่ามีสัญลักษณ์อะไรนะคะเตือนว่าเด็กๆนั้นควรปฏิบัติหรือไม่ควรปฏิบัติอย่างไรนะคะให้ระมัดระวังนั่นเองนะคะอย่างป้ายนี้เนี่ยเด็กๆดูสิคะน่าจะเป็นอะไรคะที่เราเด็กๆบอกว่าเคยเห็นนะคะนี่ก็คือรถไฟแสดงว่าด้านทางข้างหน้าที่เรากำลังจะไปเนี่ยต้องมีทางรถไฟ มีรถไฟผ่านแน่นอนเลยนะคะฉะนั้นเด็กๆก็ต้องระวังด้วยนะคะและประเภทที่3นะคะก็คือป้ายแนะนำนั่นเองนะคะซึ่งป้ายแนะนำเนี่ยอาจจะเป็นแนะนำการเดินทางต่างๆหรือว่าทางลัดนะคะที่จะพาให้เรานั้นไปสู่จุดหมายนะคะได้อย่างรวดเร็วนะคะหรือบางทีก็อาจจะเป็นป้ายแนะนำว่าอันนี้อย่างเช่นป้ายอะไรคะทางม้าลายก็คือถ้าสมมุติว่าเด็กๆจะข้ามถนนนะคะเราก็ควรที่จะข้ามตรงทางม้าลายเพื่อความปลอดภัยของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะอันนี้เนี่ยก็จะเป็นป้ายนะคะประเภทต่างๆนะคะซึ่งให้เด็กๆนั้นได้รู้จักกันเอาละค่ะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนั้นมารู้จักป้ายแต่ละประเภทกันเลยค่ะมาดูภาพแรกค่ะเด็กๆค่ะอันนี้คืออะไรคะเด็กๆบอกว่านี่เลยค่ะห้ามกลับรถไปทางขวาถ้าสมมุติเรากลับรถไปทางขวาจะเป็นอย่างไรคะทำผิดกฎจราจรแน่นอนเลยก็จะต้องถูก
ลงโทษนะคะ อย่างที่คุณตำรวจนะคะได้บอกเด็กๆไปแล้วเมื่อต้นชั่วโมงนะคะ ต่อไปค่ะป้ายนี้นะคะมีตัวอักษรตัว P นะคะเป็นภาษาอังกฤษอยู่ข้างในแล้วก็จะมีขอบสีแดงเห็นไหมคะที่ครูปอบอกว่าถ้าเป็นลักษณะของป้ายเตือนจะมีขอบสีแดงนะคะอันนี้เนี่ยมีขีดนะคะทับด้วยแสดงว่าห้ามนะคะอันนี้คือห้ามจอดโดยเด็ดขาดนะคะเวลาที่เราจะจอดรถเนี่ยบางทีต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ต้องดูด้วยนะคะคุณพ่อคุณแม่เวลาที่ไปจอดให้ดูตรงเส้นขอบฟุตบาทว่าเขามีสัญลักษณ์นะคะเป็นสีอะไรนะคะก็จะมีสีนะคะถ้าเกิดเป็นสีขาวดำก็อาจจะจอดได้ชั่วคราวแป๊บหนึ่งนะคะไม่นานมากนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นสีแดงนี่เป็นยังไงนะคะห้ามจอดเลยนะคะเด็กๆต่อไปค่ะป้ายนี้นะคะก็คือห้ามเข้านั่นเองค่ะถ้าเกิดเข้าไปเนี่ยอาจจะไปเจอทางตันหรือบางทีอาจจะไปเป็นทางที่ไม่สามารถที่จะไปต่อได้อาจจะเกิดอันตรายได้นะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเห็นป้ายแบบนี้นะคะก็ห้ามเข้าไปนะคะให้เลี้ยวออกมาเลยนะคะต่อไปค่ะเด็กๆป้ายนี้นะคะห้ามรถสูงเกินกำหนดคือเท่าไหร่คะ2.5 เมตรแสดงว่าถ้ารถของนักเรียนหรือรถที่นักเรียนโดยสารไปมีความสูงมากกว่า 2.5 เมตรเข้าได้ไหมคะไม่ได้เด็กๆเคยเห็นป้ายนี้ที่ไหนคะตรงทางลอดนะคะทางลอดอุโมงค์นะคะทางลอดต่างๆก็จะมีป้ายกำหนดไว้ว่าถ้ารถสูงกว่านี้เนี่ยห้ามเข้าไปเพราะว่าอาจจะติดได้นะคะแล้วก็เกิดความเสียหายแก่รถยนต์ได้หรือว่ารถของนักเรียนได้นะคะต่อไปค่ะห้ามรถกว้างเกินกำหนดแสดงว่าช่องทางนั้นอาจจะเป็นช่องทางที่เขากำหนดไว้แค่ 2.5 เมตรถ้าเกิดว่าเป็นรถบรรทุกขนาดใหญ่ๆเข้าไปได้ไหมคะไม่ได้นะคะก็จะติดนั่นเองนะคะไปไม่ได้นะคะต่อไปค่ะภาพนี้นะคะห้ามรถหนักเกินกำหนดถ้าเกิดว่าเป็นรถใหญ่ๆแบบนี้นะคะถ้าเกิดเป็นตามถนนหนทางตามในหมู่บ้านของเรานะคะอาจจะมีป้ายแบบนี้ว่าห้ามรถที่หนักเกินกำหนดเขาอาจจะมีบางป้ายเนี่ยเขาอาจจะกำหนดไว้ว่าห้ามรถเกิน10 ตันผ่านทางเข้ามาอะไรแบบนี้นะคะเด็กๆก็ต้องดูด้วยนะคะถ้าเกิดว่าเข้ามาเนี่ยอาจจะทำให้ถนนเสียหายหรืออาจจะเกิดอันตรายนะคะต่อในชุมชนนะคะเพราะว่าอาจจะมีแบบว่าหมู่บ้านหรือว่ามีบ้านเรือนประชาชนอยู่นั่นเองนะคะต่อไปค่ะป้ายนี้นี่มีตัวเลขอยู่ด้านในเท่าไหร่คะเด็กๆ90เขาขายหรือเปล่าคะป้ายนี้ใช่ไหมคะคุณแม่ไม่ใช่ค่ะจำกัดความเร็วห้ามขับรถเกิน90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองค่ะเวลาที่ถ้าสมมุติเราดูในรถยนต์นะคะก็จะมีไมค์อยู่ข้างหน้านะคะมีแผงหน้าปัดว่าตอนนี้เนี่ยเราเหยียบรถไปที่ความเร็วเท่าไหร่แล้วนะคะสมมุติว่า85 90ยังอยู่ในจำกัดความเร็วแต่ถ้าเรียนเหยียบไปคุณพ่อคุณแม่เหยียบไป100 110 120เป็นอย่างไรคะเกินกว่าที่กำหนดเอาไว้ฉะนั้นเนี่ยก็ผิดกฎจราจรอีกเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเขากำหนดไว้ก็ให้ผู้ปกครองนั้นจำกัดความเร็วนะคะตามที่กำหนดหรือบางทีตามหมู่บ้านนะคะเขาก็จะมีจำกัดความเร็วแค่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงหรือ50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะเพื่อบางทีอาจจะมีโรงเรียนอยู่บริเวณแถวนั้นอาจจะมีสัตว์มีบ้านเรือนประชาชนอยู่นะคะเพื่อจะได้ให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองนะคะต่อไปค่ะนี่ดูในภาพค่ะเด็กๆบางคนอ่านที่ครูปอเปิดมาแล้วนะคะแต่บางคนแบบยังสนใจภาพอยู่ในภาพน่าจะเป็นรูปของรถที่ใช้ในการเกษตรนะคะนี่เขาก็จะมีป้ายห้ามค่ะห้ามรถยนต์ที่ใช้ในการเกษตรนั้นเข้ามานะคะก็อาจจะไม่ให้มาวิ่งนะคะตามบริเวณที่เขากำหนดไว้นะคะก็ต้องดูด้วยนะคะเอาละค่ะต่อไปค่ะห้ามรถบรรทุกเข้าอันนี้ก็จะคล้ายๆกับที่ครูปออธิบายไปแล้วนะคะเพราะว่าอาจจะมีเรื่องของความปลอดภัยนะคะหรือว่าเรื่องของถนนหนทางที่ไม่สามารถรับน้ำหนักนะคะได้มากๆหรือว่าช่องทางที่เล็กๆนะคะตามในตรอกซอกซอยเนี่ยก็รถบรรทุกก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะคะต่อไปค่ะอันนี้หยุดตรวจพอเจอป้ายนี้แสดงว่าวันนี้คุณตำรวจหยุดตรวจใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะป้ายนี้แสดงว่าเขาให้เราทำไมคะหยุดนะคะเพื่อที่จะทำการตรวจนะคะว่ามีอะไรผิดปกติผิดกฎหมายหรือเปล่านะคะเพื่อความปลอดภัยนั่นเองนะคะก็ถ้าสมมติเด็กๆเจอป้ายนี้เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าโอ้โหขับผ่านไปเลยวันนี้คุณตำรวจหยุดตรวจแล้วค่ะใช่ไหมคะ
ไม่ใช่นะคะจะต้องหยุดรถนะคะแล้วก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นั่นเองเวลาเจอคุณตำรวจนี่บางคนแบบว่าเกิดอาการเป็นไงคะ สั่นค่ะ สั่นนะคะสั่นทำไมถ้าเราไม่ทำผิดอะไรไม่ต้องสั่นนะคะต่อไปค่ะเป็นอะไรคะคุณแหม่มคะ ต่อไปนะคะเป็นสัญญาณไฟจราจรค่ะ ซึ่งสัญญาณไฟจราจรนะคะเด็กๆจะพบเห็นได้ตาม4แยกนั่นเองค่ะ ซึ่งสัญญาณไฟจราจรนะคะจะมีด้วยกัน3สีค่ะสีแรกนะคะ เด็กๆลองดูสิคะสีอะไรคะ สีแด แด ง งนะคะ สีแดงแปลว่าอะไรคะเด็กๆ ขับรถมาเจอสีแดงนะคะ เด็กๆก็จะต้องหยุดนะคะจอดรถนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะครูปอสีอะไรคะเนี่ยสีเหลืองค่ะสีเหลืองหมายความว่าอย่างไรคะเด็กๆเด็กๆบอกว่าหนูเห็นคุณพ่อคุณแม่ค่ะพอเจอสีเหลืองรีบบิดรถเลยค่ะครูปอ ไม่ได้ แบบนี้ได้ไหมคะ ไม่ได้เลย ไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นสัญลักษณ์สีเหลืองนะคะ แสดงว่ารถเนี่ยต้องชะลอความเร็วนะคะ แล้วก็เตรียมพร้อมที่จะจอดได้แล้วนะคะ ต่อไปค่ะสีเขียวนะคะ สีเขียวเป็นสีที่รถสามารถผ่านไปได้นั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะไฟจราจรมีด้วยกัน3สีนะคะเด็กๆต่อไปค่ะทางเป็นป้ายนี้นะคะเป็นทางข้ามทางรถไฟค่ะไม่มีเครื่องกั้นทางนะคะ เด็กๆก็จะต้องคอยสังเกตคอยดูคอยฟังเสียงนะคะว่า ค่ะ ระหว่างที่เด็กๆขับรถมาเนี่ยหรือว่าอยู่กับรถผู้ปกครองนะคะ มีเสียงรถไฟหรือว่ามองเห็นรถไฟผ่านมาหรือเปล่าถ้ามีเนี่ยก็ต้องชะลอรถนะคะแล้วก็หยุดรถนั่นเองค่ะ ใช่ เพราะว่า ค่ะ ป้ายนี้เนี่ยจะไม่มีเครื่องกั้นใช่ไหมคะครูปอ ใช่ ถ้าไม่มีเครื่องกั้นเนี่ยก็จะไม่มีสิ่งใดที่บ่งบอกว่ารถไฟเนี่ยกำลังเคลื่อนที่มานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเจอป้ายนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ ฟังหูมีไว้ฟังนะคะตามีไว้ดูก็ต้องใช้สัมผัสต่างๆนะคะ ในการสังเกตด้วยนะคะ ใช่แล้ว ต่ ค่ะ อ เพ ไป ราะว่า ค่ะ แบบมีข่าวนะคะ ใช่ค่ะ แบบว่าบางทีแบบว่ารถไฟมาแล้วแบบว่ามองไม่ได้ทันมองเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไม่ได้ดูเลยนะคะ ก็คือขับตรงไปอย่างเดียวแล้วก็ทำให้เกิดอุบัติเหตุนั่นเองนะคะ แต่บางทีมีเครื่องกั้นเนี่ยก็ขับรถผ่านไปเลย เครื่องกั้นกำลังลงมานะคะ แต่ว่า ไม่ได้ รีบค่ะ ขับรถผ่านไปเลยอย่างนี้ก็ไม่ได้นะคะ ใช่แล้วค่ะ ต่อไปค่ะเป็นป้ายสัญลักษณ์ทางข้ามทางรถไฟค่ะมีเครื่องกั้นมีเครื่องกั้นทางนะคะ เหมือนกับที่เราได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ถ้ามีสัญญาณมีเครื่องกั้นเนี่ยกำลังลงมาเด็กๆ ก็จะต้องหยุดรถแล้วก็ชะลอรถนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเป็นทางลื่นค่ะเด็กๆจะพบเห็นได้ตามสัญญาณของเป็นทางถนนนั่นเองนะคะ ค่ะ ซึ่งอันนี้จะเป็นทางลื่นนะคะ เด็กๆก็จะต้องลดความเร็วนะคะ ใช่ บอกผู้ ค่ะ ปกครองให้ลดความเร็วเพราะว่าทางตรงที่มีสัญลักษณ์แบบนี้จะเป็นทางลื่นนั่นเองค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเป็นป้ายระวังสัตว์ค่ะ เราจะเห็นป้ายนี้ได้ตามไหนบ้างคะครูปอ อาจจะเป็นตามบริเวณที่มีการเลี้ยงสัตว์นะคะเป็นจำนวนมากๆนะคะ หรือว่าบริเวณในชุมชนในที่ชุมชนนะคะเพราะเขาก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะคะ เวลาที่เราขับรถเข้าไปถ้าเกิดว่าเห็นป้ายนี้เนี่ยเราก็ต้องชะลอ ชะลอ เผื่อบางทีเนี่ย ความเร็ว อาจจะมีสัตว์นะคะ หรือครูปอเคยเจอนะคะพอเวลาขับเข้าไปในหมู่บ้านก็จะมีวัวนะคะโอ้โหฝูงวัวฝูงแพะนะคะโอ้โหเลี้ยงมาเต็มเลยนะคะ เราก็ต้องชะลอแต่ว่าเขาก็จะมีคนที่คอยช่วยโบกทางหลีกทางให้นะคะ เพื่อให้เรานั้นสามารถขับรถผ่านไปได้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะวงเวียนอยู่ข้างหน้าค่ะ ป้ายนี้เราจะพบเห็นก่อนทางที่จะไปวงเวียนนะคะ ค่ะ เด็กๆซึ่งก็ต้องคอยสังเกตว่าทางข้างหน้าเนี่ยมีวงเวียนก็จะมีรถที่มากมายนะคะ คอยที่อยู่ในวงเวียนเขาก็จะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ เด็กๆก็ต้องบอกผู้ปกครองนะคะ ให้ระมัดระวังตรงทางนี้ด้วยนะคะ ใช่ค่ะเวลาที่ถ้าสมมุติว่าเราขับมาปุ๊บแล้วก็มาเจอรถที่กำลังจะเข้าวงเวียน เราต้องปล่อยให้รถที่เขาจะเข้าวงเวียนนะคะไปก่อน ไปก่อน นะคะ ให้รถที่อยู่ในวงเวียนนั้นไปก่อนนะคะ ต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะเป็นทางโทรค่ะ แยกทางเอกทางซ้ายนะคะ ป้ายนี้เราจะเจอที่ไหนบ้างคะครูปอ ป้ายนี้นะคะ เราก็ที่เด็กๆรู้จักกันในนามของสามแยกนั่นเองค่ะ เราก็จะเรียกนี้ว่าสามแยกนะคะ แต่ชื่อของเขาก็คือ ทางโทรแยกทางเอกทางซ้ายนั่นเอง เป็ ค่ะ นป้ายที่ให้ระวังรถทางซ้ายใช่ไหมคะครู ใช่ค่ะ ปอต่อไปค่ะ เป็นทางโทรตัดทางเอกค่ะ ป้ายนี้จะพบเห็นได้ที่ไหนบ้างคะครูปอ แน่นอนเลยเด็กๆเรียกกันในนามว่าสี่แยกนั่นเองนะคะก็แสดงว่าจะต้องมีรถนะคะ สัญจรมาทาง4ทิศทางฉะนั้นเวลาจะไปเนี่ยก็ต้องดูให้ดีนั่นเองนะคะ ไม่ว่าเราจะอยู่ทางโทรทางเอกก็แล้วแต่ต้องดูไม่ใช่ว่าโหพอเราเป็นทางเอกปุ๊บเต็มที่เลยไม่ได้อย่างนี้นะคะเอาละค่ะต่อไปเลยนะคะเด็กๆขาอันนี้เนี่ยคือทางม้าลายที่เด็กคุ้นเคยกันนั่นเองนะคะ ซึ่งทางม้าลายเอาไว้ทำอะไรนะคะ
เอาไว้เดินนะคะเวลาที่เราจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะเพื่อให้เกิดความปลอดภัยนั่นเองเวลาที่จะข้ามถนนใช้ทางม้าลายแล้วสามารถใช้อะไรได้อีกคะเด็กๆที่อยู่สูงๆมีบันไดขึ้นไปก็คือสะพานลอยนั่นเองนะคะหรือบางทีเวลาที่เราจะข้ามถนนอาจจะมีคุณตำรวจอยู่บริเวณแถวนั้นเหมือนกับครูปอกับครูแหม่มนะคะก็อาจจะให้คุณตำรวจนั้นพาข้ามถนนไปก็ได้นะคะต่อไปค่ะป้ายนี้นะคะก็คือป้ายเลี้ยวซ้ายแสดงว่าเขาต้องการบอกให้เรานั้นเลี้ยวซ้ายเพราะว่าไม่สามารถตรงไปได้นะคะอาจจะไม่มีทางที่ให้เรานั้นขับรถเข้าไปนะคะหรือไม่สามารถขับไปได้ก็ต้องเลี้ยวไปตามป้ายที่เขาบอกเลยนะคะต่อไปก็คือป้ายเลี้ยวขวาเช่นเดียวกันนะคะก็ปฏิบัติตามป้ายนะคะให้ถูกต้องต่อไปค่ะป้ายนี้ก็คือช่องเดินรถประจำทางแสดงว่าบริเวณนั้นน่าจะมีรถประจำทาง รถโดยสารประจำทางนะคะขับผ่านนะคะบริเวณแถวนั้นนะคะก็ดูให้ดีถ้าเราขับรถยนต์แล้วเราจะไปจอดตรงที่ตรงนี้ได้ไหมคะคุณแหม่มไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาจัดสถานที่ไว้แล้วว่าอันนี้เนี่ยสำหรับที่ให้รถโดยสารประจำทางนะคะมาจอดเพื่อรับผู้โดยสารนั่นเองนะคะในใครเคยขึ้นรถโดยสารบ้างบางคนบอกว่ารถทัวร์ค่ะหนูรู้จักรถทัวร์ค่ะรถทัวร์ก็นับว่าเป็นรถโดยสารนะคะแต่ว่าอาจจะไม่ประจำทางค่ะหรือถ้าเกิดเป็นจังหวัดประจวบคีรีขันธ์หรือว่าเพชรบุรีครูปอเคยเห็นรถบัสสีแดงหรือเรียกว่าบัสแดงอันนี้ก็จะเป็นรถโดยสารเช่นเดียวกันนะคะใครเคยขึ้นบ้างไม่ทราบว่าจังหวัดอื่นก็เคยเห็นบ้างนะคะกรุงเทพมหานครมีแน่นอนกรุงเทพนี่มีหลายสีเลยนะคะเอาละค่ะต่อไปนะคะถ้าเจอป้ายนี้เมื่อใดเด็กๆสามารถที่จะจอดรถได้เพราะอันนี้นะคะเป็นป้ายที่จอดรถนั่นเองนะคะต่อไปค่ะป้ายนี้นะคะอันนี้ข้างในเป็นรูปอะไรคะเป็นรูปคนนะคะกำลังเหมือนกับก้าวเท้าเลยนะคะฉะนั้นป้ายนี้ก็คือเฉพาะคนเดินแสดงว่าก็คือช่องเป็นเส้นทางที่เอาไว้ให้คนนั้นได้เดินเราจะขับรถมอเตอร์ไซค์ขึ้นไปได้ไหมคะไม่ได้ค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าเฉพาะคนเดินเท่านั้นจะเอารถยนต์ขึ้นไปขับได้ไหมคะไม่ได้ปั่นจักรยานขึ้นไปเลยได้ไหมคะไม่ได้เช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นเด็กๆต้องสังเกตให้ดีนะคะเอาละค่ะเด็กๆคะเราได้เรียนรู้เรื่องของป้ายจราจรต่างๆไปแล้วนะคะซึ่งจะเอานำมาให้เด็กๆนะคะได้มาทำกิจกรรมของเราในวันนี้ด้วยค่ะซึ่งกิจกรรมของเราในวันนี้เป็นอะไรคะคุณแม่กิจกรรมของเด็กๆปลายทางในวันนี้นะคะคือใบงานที่7ค่ะเรื่องป้ายจราจรนะคะซึ่งหน้าตาของใบงานนะคะก็จะให้เด็กๆเนี่ยวาดรูปแผนที่ค่ะจากบ้านเด็กๆลองดูสิคะว่าจากบ้านของเด็กๆเนี่ยมาที่โรงเรียนเนี่ยเด็กๆพบเห็นป้ายสัญลักษณ์หรือป้ายจราจรอะไรบ้างนะคะโดยเด็กๆอาจจะเป็นแผนที่วาดเป็นแผนที่นะคะผ่านสถานที่ต่างๆอาจจะผ่านวัดนะคะหรือว่าผ่านโรงพยาบาลเด็กๆก็วาดที่เป็นสัญลักษณ์อย่างนั้นได้เลยค่ะใช่ค่ะหรือบางทีอาจจะใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการใส่ป้ายลงไปเราต้องการที่จะใส่ป้ายลงไปใดลงไปในเส้นทางนะคะแต่ต้องใส่ให้ถูกต้องด้วยนะคะเอาละค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วลงมือทำได้เลยค่ะ
ๆคะเสร็จหรือยังเอ่ยแผนที่ของเด็กๆเสร็จแล้วนะคะโอ้โหบางคนเนี่ยวาดเครื่องหมายป้ายจราจรเยอะมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูของครูปอกับครูแหม่มบ้างวันนี้ครูแหม่มเตรียมอะไรมาคะ วันนี้ครูแหม่มนะคะ เตรียมแผนที่ยักษ์นะคะมาให้เด็กๆได้ดูด้วยค่ะ เอาละค่ะแผนที่ยักษ์นั้นจะเป็นอย่างไรอยากเจอหรือยังคะ อยากเห็นแล้วค่ะ อยากเห็นแล้วถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กับแผนที่ยักษ์ของเรากันแล้วค่ะ ดูสิคะว่าครูปอกับครูแหม่มนั้นนะคะจะเขียนแผนที่นะคะจากบ้านนะคะมาสู่โรงเรียนของเรา โดยจะมีป้ายอะไรบ้างโอ้โหดูจากในแผนที่เรานี่เยอะมากๆเลยค่ะเด็กๆคะมาดูสิว่าเด็กๆนั้นมีป้ายอะไรบ้าง แล้วครูปอกับครูแหม่มนั้นนะคะมีป้ายอะไรบ้างมาดูกันเลยค่ะโอ้โหเริ่มแรกเลยนะคะเราก็จะมีรถคู่ใจของเรานั่นเองนะคะโอ้โหมีไฟหน้าด้วยนะคะเส้นทางที่จะไปที่โรงเรียนของเราเด็กๆลองดูสิคะโอ้โหมีถนนหลายสายมากๆเลยค่ะเด็กๆคะเอาละค่ะเดี๋ยวจะให้ครูแหม่มนะคะลองพาพวกเรานะคะไปโรงเรียนกันนะคะโดยที่เราจะขึ้นรถนะคะคันนี้ไปกันเอาละค่ะลองดูสิคะว่าเส้นทางแรกที่ครูแหม่มจะพาไปนั้นจะไปที่ใดเอ่ย เดี๋ยวครูแหม่มจะพาเด็กๆนะคะ ค่ะ ไปโรงเรียนเองค่ะเดี๋ยวครูแหม่มจะอาสาขับรถให้เด็กๆเองนะคะ เอาละค่ะไปแล้วค่ะเด็กๆค่ะโอ้โหรถสีชมพูคู่ใจนะคะตรงนี้เนี่ยเด็กๆลองดูสิคะด้านหน้าเราจะเจอกับอะไรคะข้างหน้าจะมีวงเวียนนะคะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราตรงไปเราก็ต้องดูรถที่อยู่ในวงเวียนนะคะแล้วก็ให้รถที่อยู่ในวงเวียนนั้นไปก่อนนั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ ตอนนี้ไม่มีรถ ขับไปก่อน ครูแหม่มสามารถไปได้เลย ไปได้เลย นะคะ ค่ะ เอาละค่ะดูสิคะครูแหม่มจะพาไปโรงเรียนทางไหนเอ่ย ครูแหม่มขออนุญาตเลี้ยวมาทางซ้ายนะคะ เลี้ยวไปแล้วนะคะ ไปทางซ้ายแล้วนะคะ เจอป้ายอะไรต่อไปคะเด็กๆลองดูสิคะ เจอป้ายมีรูปเหมือนสัตว์เป็นวัวใช่ไหมคะเด็กๆแสดงว่า ใช่แล้วค่ะ บริเวณนี้เนี่ยอาจจะมีสัตว์นะคะเดินผ่านนะคะ ข้ามถนน ข้ามถนนนะคะเด็กๆก็ต้องระมัดระวังด้วยเอาละค่ะไปเลยค่ะแสดงว่าแถวนี้เนี่ยอาจจะมีประกอบอาชีพนะคะเลี้ยงสัตว์ครูแหม่มคะ ทางตัน มีทาง ถ ไป นน ไหมคะ หายถนนขาดแล้วค่ะ ถ้าเจอทางแบบนี้นะคะเด็กๆควรไปต่อไหมคะ ไม่ควรค่ะ ไม่ควรเอาละค่ะเราก็จะ วนรถ วนรถกลับมา ค่ะ นะคะ ไปกันต่อเลยค่ะ ขับมาสู่ทางวงเวียนแล้วนะคะ ค่ะ เด็กๆแล้ว อ่า ครูแหม่มก็จะ เจอป้าย เจอ เลี้ยวซ้าย ป้าย นะคะ เลี้ยว เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปเลย ซ้าย เสร็จแล้วก็จะเป็นทาง ทางโค้ โค้ ง งๆแบบนี้นะคะ เราก็ไปตามถนนเลยนะคะ ตรงนี้จะเจอป้ายจำกัดความเร็วอยู่ที่ 90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ห้ามขับเกินนะคะเด็กๆไปแล้วค่ะ เห็นป้ายเหลืองๆแล้วค่ะเด็กๆคะแสดงว่าเรามาถูกทางแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราเจอเขตโรงเรียน แสดงว่าบริเวณด้านหน้าจะมีโรงเรียนอยู่นะคะ แล้วก็ให้ขับขี่อย่างระมัดระวังเพราะอาจจะมีผู้ปกครองเด็กๆนะคะข้ามถนนบริเวณนี้นะคะ โดยที่เวลาข้ามถนนเราต้องข้ามไปที่ทางม้าลายนั่นเองนะคะแล้วเราก็จะไปสู่โรงเรียนของเราเย้ถึงแล้วค่ะเด็กๆค่ะอันนี้เป็นเส้นทางแรกครูแหม่มขามีเส้นทางอื่นอีกไหมคะ มีอีกแน่นอนค่ะครูปอ ค่ะทางเมื่อสักครู่นี้โอ้โหยาวมากๆเลยเดี๋ยวครูแหม่มช่วยพาไปทางลัดได้ไหมคะ ได้ค่ะ ได้เลยค่ะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะขับรถตรงมาเลยนะคะ ตรงมาเลย มาเจอป้ายอะไรคะห้ามรถบรรทุกนะคะ เข้ามาในบริเวณนี้ แล้วรถของเรานี่ใช่รถบรรทุกไหมคะเด็ก รถของเราไม่ใช่รถบรรทุกค่ะ เป็นรถ4ที่นั่งนะคะ เป็น ๆใช่ รถ ค่ะ รถ10ประตู4ที่นั่ง รถยนต์นะคะธรรมดา ฉะนั้นเนี่ยสามารถขับไปได้เลยค่ะ ครูแหม่มก็ไปโอ้โหครูแหม่มนี่น่าจะขับรถปลอดภัยนะคะ เพราะว่าขับช้านะคะ ต่อไปเราก็จะเจอแบบนี้ที่เด็กๆเรียกว่าสี่แยกของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะเราก็ขับไปนะคะ ก็ระมัดระวังดูสัญญาณไฟจราจร ถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็สามารถขับตรงไปได้เลยนะคะ เราก็ผ่านไปนะคะ ไปถึงเห็นป้ายเป็นที่จอดรถนะคะ ก็จะมีที่จอดรถมีรถโรงเรียนนะคะสีเขียวนะคะจอดอยู่เราก็สามารถเข้าไปจอดนะคะอาจจะเข้าไปจอดในบริเวณนี้นะคะได้นะคะหรือว่าจอดตรงป้ายก็ได้แล้วก็ไปโรงเรียนกันนะคะ ยังมีอีกหนึ่งเส้นทางค่ะครูแหม่มค่ะครูปอแอบเห็นอีกหนึ่งเส้นทางเราจะไป
ทางไหนได้คะ คุณแหม่มจะไปอย่างรวดเร็วเลยนะคะ ค่ะ ไปถึงทางแยกแล้วคุณแหม่มก็จะเลี้ยว อย่า ซ้ เร็วเกินนะคะคุณแหม่ม จำกัดความเร็วที่ 90 กิโลเมตรต่อ นะคะ ชั่วโมงค่ะ แล้วคุณแหม่มก็จะมาวนนะคะ ค่ะ ในวงเวียนนั่นเองค่ะ ไปเลย วนในว ค่ะ งเวียนเรียบร้อยแล้วคุณแหม่มก็จะตรง เอ๊ะ มาค่ะ เราเจอป้ายอะไรคะเด็กๆ วันนี้คุณตำรวจหยุดตรวจไปได้เลยค่ะคุณแหม่ม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่นะคะ ต้องหยุดก่อนนะคะ แล้วก็ให้ ให้ คุ คุณ ณ ตำรวจ ตำรวจ นะคะ ตรวจ ได้สอบถามนะคะ คนนั่นเอง ว่าไปไหนครับ เดินทางอย่างไรปลอดภัยดีไหมครับ คือบางทีคุณตำรวจไม่ได้จะมาจับอย่างเดียว ก็อาจจะมาอำนวยความสะดวกให้เราด้วยนะคะ เอาละค่ะถ้าเรียบร้อยแล้วก็ผ่านไปอย่าลืมถ้าเจอสัญญาณไฟที่เป็นสีแดงเห็นเหลืองๆก่อนนะคะ เห็นเหลืองๆก็เตรียมหยุด พอเจอสีแดงก็หยุดนะคะ พอเป็นสีเขียวก็สามารถผ่านไปได้นะคะ ก็จะไปที่โรงเรียนของเราเย้ถึงแล้วค่ะเด็กๆค่ะโอ้โหเป็นอย่างไรบ้างคะแผนที่ของเด็กๆนั้นมีป้ายจราจรนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ โอ้โหของครูปอกับครูแหม่มเนี่ยก็นำมานะคะเป็นเพียงแค่ตัวอย่างเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ได้ทบทวนเด็กๆไปด้วยเอาละค่ะเด็กๆคะสำหรับวันนี้นะคะเรื่องของป้ายจราจรแล้วก็สิ่งที่เด็กๆได้ลงมือทำไปคุณครูเชื่อว่าเด็กๆมันได้ความรู้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพราะว่าในต้นชั่วโมงก็มีคุณตำรวจมาให้ความรู้นะคะครูปอกับครูแหม่มก็ให้ความรู้เรื่องของป้ายจราจรแล้วก็ยังมีตัวอย่างนะคะเส้นทางการเดินทางของเรานั่นเองนะคะเอาละค่ะต่อไปนั้นในบทเรียนครั้งต่อไปเราจะเรียนอะไรคะคุณแหม่ม บทเรียนครั้งต่อไปนะคะ เราจะเรียนอะไร เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ห้องเรียนของเราค่ะ ค่ะ สำหรับบทเรียนในครั้งต่อไปนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องสนุกกับสัญลักษณ์ค่ะ สิ่งที่โรงเรียนปลายทางนะคะ จะต้องเตรียมคือใบงานที่ 8 ค่ะ เรื่องแผนผังความคิดนะคะ โดยสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.dltv.ac.th ค่ะ ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะเด็กๆคะก่อนจากกันในวันนี้เดี๋ยวเรากลับไปพบคุณตำรวจกันอีกสักหนึ่งครั้งนะคะแล้วเดี๋ยวเราก็จะลาไปพร้อมกับคุณตำรวจเลยนะคะ ไปช่วยกันสรุปความรู้นะคะ เดี๋ยวให้คุณตำรวจนั้นให้ความรู้กับเด็กๆนะคะ ทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะได้ย้ำเตือนเด็กๆนะคะ จะได้ปฏิบัติตามกฎจราจรได้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ไปพบกับคุณตำรวจได้เลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็ได้ความรู้มากมายเลยค่ะ เกี่ยวกับป้ายจราจรต่างๆ หรือว่าการปฏิบัติตนนะคะ ให้ถูกต้องนะคะตามกฎจราจรนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการฝ่าฝืนนะคะกฎระเบียบของบ้านเมืองเรานั่นเองนะคะ เอาละค่ะคุณตำรวจคะขอสรุปตอนท้ายสักนิดหนึ่งค่ะว่า ป้ายจราจรนั้นมีทั้งหมดกี่ประเภทได้แก่อะไรบ้างนะคะ โอเคนะครับป้ายจราจรนะครับมีทั้งหมด3ประเภทนะครับคือป้ายบังคับ ค่ะ คือทุกคนต้องปฏิบัติตาม ถ้าไม่ปฏิบัติตามก็ถือว่ากระทำผิดกฎหมาย ค่ะ นะครับลำดับที่ 2 ก็คือป้ายเตือน ค่ะ เตือนเพื่อที่จะให้รับรู้ว่าตรงนู้นทางโค้งตรงนี้ห้ามให้คนขับรถบนท้องถนนได้รู้ ค่ะ คือเตือนทางโค้งนะ ต่อไป โอเค จะเป็น ปลอดภัยนะ สัญญาณอะไรนะ ใช่ครับสัญญาณนู่นนี่นั่นทุกอย่างบนท้องถนน ค่ะ อันนี้ลักษณะคือเขาจะติดตั้งไว้ตามถนนหนทางหรือว่า ค่ะ ทางหลักๆที่อันตราย ค่ะ ป้ายเตือนทางโค้งเตือนทางแคบเตือนสูงต่ ค่ะ ำเตือนความกว้าง ค่ะ นะเตือนทุกอย่างเกี่ยวกับป้ายเตือน ค่ะ สัญลักษณ์ก็คือหมายความว่าต้องเป็นพื้นสีเหลือง สีเหลืองค่ะ สัญลักษณ์จะเป็นสีด ค่ะ ำว่าให้สังเกตลำดับที่ 3 คือป้ายแนะนำป้ายแนะนำก็คือลักษณะแนะนำให้ไปทางนู้นไปทางนี้แนะนำท่องเที่ยวหรืออะไรก็คือป้ายแนะนำ ค่ะ โอเคก่อนถึงจุดกลับรถแนะนำว่าตรงนี้ขับรถนะครับ ประมาณนี้ ค่ะ นะครับ ก็ มี จะ 3 อย่าง ใช่ แล้วแยกย่อยออกไปอีกก็คือป้ายบังคับมันมีทั้งหมดถ้าจำไม่ผิดนะครับถ้าจำไม่ผิดจริงๆนะประมาณ 52 ป้ายบังคับ 52 ป้ายเลย คนต้องปฏิบัติตาม ค่ะ ห้ามฝ่าฝืนโดยเด็ดขาด ถ้าฝ่าฝืนจะเป็นอย่างไรนะคะ มีความผิดตามกฎหมายครับผมครับ ค่ะแล้ว เพราะว่าจับบ่อยเหลือเกินไอ้ที่ว่าฝ่าฝืนป้ายพื้นสีขาวตัวหนังสือสีแดง ค่ะ ไม่ว่าขับความเร็วก็ดีนะฮะจำไว้เลยสีแดงจะไม่ปฏิบัติ อย่าปฏิบัติเลยนะ นะฮะแล้วจะมีกำหนดจากเจ้าพนักงานจราจรอย่างเช่น บนทางตรงไหนที่ว่ามีรถสัญจรเยอะมีคนชุมชนคนเยอะ ค่ะ นะฮะเราต้องปฏิบัติตามนะครับจะมีป้ายอีกลักษณะหนึ่งคือว่าห้ามจอดวันศุกร์เสาร์อาทิตย์อ๋อ มีป้ายบังคับห้ามจอดตลอดแนวอะไร ค่ะ นี่คือเป็นคำสั่งเจ้าพนักงานจราจรที่ได้ออกแล้วก็ต้องปฏิบัติตาม ค่ะ และมีกำหนดระยะเวลาในการปฏิบัติ อ๋อ ฉะนั้นเนี่ย ประมาณนี้ ก็ต้องสังเกตให้ดีๆ ใช่ นะ ครั คะ บผมครับ เด็กๆรวมไปถึง เออ ฝากไปบอกผู้ปกครองด้วย ใช่ครับผมครับ จะ นะฮะ ได้ ได้ ไม่ปฏิบัติผิดกฎหมายนั่นเอง ครับ นะ ผม คะ ครั แล้ บ วก็ ประมาณนี้ เราก็จะได้เกิดความปลอดภัยนั่นเอง ครับ ค่ะโอ้โห อืม วันนี้เนี่ยก็ได้ความรู้เยอะแยะมากๆเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ คุณตำรวจนะคะจราจรด้วยนะคะ ครั ทั้ บ งสอง ผมครับ ท่านนะคะ เอาละค่ะวันนี้นะคะเด็กๆค่ะหมดเวลาของเราแล้วค่ะ กลับมาพบกับครูปอนะคะ แล้วก็ ครูแหม่ม ครู ค่ะ แหม่มนะคะ ในรายวิชาภาษาไทย
ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ใหม่นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับผมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายเด็กๆบ๊ายบายคุณตำรวจค่ะ สวัสดีจ้าเด็กๆ ค่ะนักเรียนก็ได้ดูคลิปการสอนกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะนะมาดูกิจกรรมของเราในวันนี้นะคะก็กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะให้นักเรียนเขียนให้นักเรียนเขียนแผนที่จากบ้านมาโรงเรียนโดยใช้ป้ายสัญลักษณ์จราจรต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะคะเอาละค่ะไปดูกิจกรรมของเรากันค่ะนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาได้เลยนะคะเอาละค่ะอันนี้คือกิจกรรมของเรานะคะเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะเขียนคำชี้แจงพอนักเรียนเขียนคำชี้แจงเสร็จนะคะนักเรียนก็วาดแผนที่จากบ้านของนักเรียนมาที่โรงเรียนได้เลยนะคะโดยใช้ป้ายจราจรหรือสัญลักษณ์ต่างๆที่นักเรียนได้เรียนไปนะคะเอาละค่ะในวันนี้ก็มีแค่1กิจกรรมนะคะนั้นไว้เจอกันใหม่ชั่วโมงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ